สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Wonder Why วันนี้เราจะมาสปอยหนังรักบี้สุดเข้ม In From the Side ใครที่ยังไม่ได้ดูและไม่ได้อยากโดนสปอยนะครับขอให้หยุดคลิปนี้ไปก่อนแต่ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเสียงรองเท้าสตั๊ดกระทบกับพื้นเสียงปะทะกันของร่างกายความตึงเครียดของการแข่งขันรักบี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของ In From the Side เรื่องราวความรักต้องห้ามที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางเกมกีฬาสุดห้าวมาร์ค นิวตันนักกีฬาหน้าใหม่ของทีม Stack B ก้าวเข้าสู่โลกรักบี้เกย์อย่างเป็นทางการแม้ประสบการณ์จะยังน้อยแต่เสน่ห์ของเขากลับดึงดูดใจวอร์เรน ฮันดาวเด่นของทีม A เข้าอย่างจังหลังจบเกมทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกที่คลับแววตาของวอร์เรนที่มองมาร์คบ่อยครั้งบอกชัดถึงความสนใจที่เขามีต่อนักกีฬาหน้าใหม่คนนี้เมื่อถึงเวลาปาร์ตี้ที่ผับมาร์คและเพื่อนๆสนุกสุดเหวี่ยงเฮนรี่เพื่อนร่วมทีมที่คออ่อนเป็นประจำต้องให้มาร์คคอยดูแลอยู่เสมอซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อเฮนรี่มีเรื่องกับคนอื่นมาร์คต้องอาสาพาเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำแต่เฮนรี่บอกว่าเขายังไหวให้มาร์คกลับไปสนุกต่อได้เลยมาร์คเดินกลับเข้ามาร้านวอร์เรนเดินตรงเข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองได้ยินเรื่องดีๆของนายเยอะเลยมาร์คใช่ไหมวอร์เรนชวนคุยพร้อมเสนอเครื่องดื่มให้หลังจากได้เครื่องดื่มวอร์เรนก็ทำเรื่องไม่คาดฝันเขาจับมือมาร์คขึ้นมาเลียไปที่หลังมือเพื่อชิมเกลือที่โรยไว้ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับมาร์คไม่น้อยพอบรรยากาศเริ่มเป็นใจวอร์เรนก็จูงมือมาร์คไปที่กลางร้านพูดคุยกันสักพักก่อนจะโน้มตัวเข้ามาจูบลดจูบที่หวานฉ่ำทำให้เวลาหยุดนิ่งแต่มาร์คก็ผละออกจากวอร์เรนไปปล่อยให้เขาอารมณ์ค้างอยู่ตรงนั้นจากนั้นมาร์คก็ได้เดินตามหาเฮนรี่พอเขาหาไม่เจอเขาจึงเข้าไปนั่งในห้องน้ำพอเปิดประตูออกมาก็พบกับวอร์เรนที่เดินตามเขามาดวงตาของวอร์เรนเต็มไปด้วยความปรารถนาเขาผลักมาร์คเข้าไปในห้องน้ำและจูบอย่างดูดดื่มในที่สุดทั้งสองก็ลงเอยด้วยการไปทำภารกิจที่ห้องของมาร์คความร้อนแรงและความเร่าร้อนที่ปะทุขึ้นในค่ำคืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมวอร์เรนสะดุ้งตื่นขึ้นมองโทรศัพท์ด้วยสีหน้าตกใจรีบลุกขึ้นแต่งตัวอย่างลุกลี้ลุกลนมาร์คเห็นท่าทีแปลกๆจึงถามว่าทำไมรีบขนาดนั้นวอร์เรนหงุดหงิดอารมณ์เสียใส่ทั้งสองโต้เถียงกันจนมาร์คได้รู้ว่าวอร์เรนมีแฟนอยู่แล้วแถมยังเป็นเพื่อนร่วมทีมมาร์คเดาถูกว่าเป็นจอห์นจึงถามวอร์เรนว่าทำไมเขาไม่บอกตั้งแต่เมื่อคืนวอร์เรนตอบกับเสียงแข็งก็นายไม่ได้ถามพร้อมกับกำชับว่าแฟนฉันรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดและก็อย่าบอกใครทั้งนั้นมาร์คถอนหายใจใจเย็นฉันไม่บอกใครหรอกแล้วไล่วอร์เรนออกไปจากห้องด้วยความหงุดหงิดหลังจากชำระร่างกายเสร็จมาร์คก็ได้เข้าไปส่อง Facebook ของวอร์เรนเขาก็ได้เห็นเขาขึ้นสถานะกับจอห์นสักพักเขามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแล้วตรงเข้ามาจูบกับมาร์คทำให้เรารู้ว่าเขาเองก็มีแฟนอยู่แล้วเช่นกันริชาร์ดชายหนุ่มผู้มีฐานะและหน้าที่การงานที่ดีบอกกับมาร์คว่าเขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นเดือนจากนั้นมาร์คก็ได้ยืนมองวิวจากคอนโดสุดหรูของแฟนคิดวนเวียนถึงเรื่องเมื่อคืนกับวอร์เรนเขารู้สึกแปลกไปเย็นชาเมื่ออยู่กับริชาร์ดเหมือนในหัวมีแต่ภาพของชายคนนั้นวนเวียนอยู่เมื่อมาถึงสโมสรมาร์คก็ถูกเพื่อนๆรุมถามไถ่สารทุกข์สุขดิบโดยเฉพาะเรื่องคืนนั้นที่ผับแต่เขาก็ตอบปัดๆไปว่าเขากลับบ้านไปก่อนต่อมาที่สนามซ้อมมาร์คเผลอสบตากับวอร์เรนอยู่หลายครั้งจนทำให้เขาเสียสมาธิพอหลังซ้อมเสร็จทุกคนก็ได้ไปอาบน้ำเฮนรี่เพื่อนของมาร์คก็ไม่พลาดที่จะมองสิ่งที่น่าสนใจของหนุ่มๆอย่างเพลิดเพลินก่อนที่ทุกคนจะไปดื่มกันที่คลับซึ่งวอร์เรนและมาร์คก็ยังคงแอบมองกันไปมาเหมือนเคยกลับมาถึงห้องมาร์คเห็นข้อความจากวอร์เรนที่อยากมาเจอเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบตกลงมาร์คนั่งมองรูปคู่กับแฟนตัวเองเขารู้สึกผิดแต่ก็ไม่อาจห้ามใจได้ณคลับเฮาส์มาร์ครอคอยการมาถึงของวอร์เรนอย่างกระวนกระวายและเมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นเขาจึงรีบไปเปิดประตูต้อนรับวอร์เรนด้วยรอยยิ้มประหม่าวอร์เรนก้าวเข้ามาในห้องสายตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจกับความหรูหราของห้องแล้วทิวทัศน์ที่งดงามเบื้องหน้าวิวสวยมากในจากแค่ห้องนี้ไหวได้ยังไงเนี่ยวอร์เรนถามด้วยความสงสัยมาร์คบอกว่านี่เป็นห้องของริชาร์ดแฟนของเขาเองทำให้วอร์เรนรู้ว่ามาร์คเองก็มีแฟนอยู่แล้วเช่นกันมาร์คจึงพูดติดตลกว่าก็นายไม่ได้ถามนี่นาวอร์เรนก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ
เพียงยื่นขวดไวน์ให้มาร์คเพื่อเป็นการขอโทษสำหรับเหตุการณ์ในคืนก่อนหน้ามาร์คสารภาพกับวอร์เรนว่าเขาคิดถึงวอร์เรนตลอดเวลาหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันมาร์คก็ได้เริ่มเล่าว่าเขามีความสัมพันธ์แบบเปิดกับแฟนซึ่งสามารถมีอะไรกับใครก็ได้แต่ต้องบอกกันว่าเป็นใครและไม่มีการมาซ้ำแต่ดูเหมือนว่ามาร์คกำลังแหกกฎทุกข้อที่แฟนเขาตั้งไว้หลังจากดื่มไปสักพักหนึ่งบรรยากาศก็เริ่มเป็นใจทั้งสองจูบกันอย่างหิวกระหายราวกับรอคอยมานานก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมที่ต่อเนื่องด้วยความร้อนแรงวันต่อมาพวกเขาก็มาซ้อมตามเคยและหลังจากซ้อมเสร็จพวกเขาก็ได้ไปที่บาร์ประจำจอห์นแฟนของวอร์เรนเข้ามาทักทายเฮนรี่เพื่อนของเขาเฮนรี่จึงแนะนำจอห์นให้รู้จักกับพิงกี้และมาร์คส่วนจอห์นก็ได้แนะนำวอร์เรนให้รู้จักกับมาร์คจากนั้นจอห์นจึงชวนพวกเขาไปทานข้าวด้วยกันแต่พิงกี้กับมาร์คไม่ไปแต่มาร์คก็ถูกเฮนรี่โน้มน้าวจนต้องตอบตกลงอย่างปฏิเสธไม่ได้ขณะที่พวกเขากำลังทานข้าวด้วยกันเฮนรี่กับจอห์นก็คุยกันอย่างสนุกสนานตามภาษาเพื่อนต่างจากมาร์คที่รู้สึกอึดอัดไปหมดพอเริ่มดื่มเฮนรี่ก็เริ่มคุยและแซวแต่เรื่องมาร์คกับแฟนหนุ่มริชาร์ดให้เพื่อนของเขาฟังจนมาร์ครู้สึกอึดอัดจนต้องบอกให้เฮนรี่หยุดพูดหลังจากออกจากร้านเฮนรี่ก็เมาอ้วกตามเคยซึ่งก็มีจอห์นที่คอยดูแลอยู่วอร์เรนและมาร์คเดินนำมาก่อนและได้คุยกันมาร์คสารภาพว่าเขารู้สึกอึดอัดมากที่มากินข้าวกับแฟนของวอร์เรนวันต่อมาเฮนรี่กับมาร์คก็ได้ออกมาเดินเล่นกันสักพักก็มีเสียงข้อความของมาร์คดังขึ้นมาร์คเปิดข้อความดูและพบว่าเป็นข้อความจากวอร์เรนที่นัดเจอเขาในคืนนี้เฮนรี่จึงแซวว่าเป็นริชาร์ดหรือเปล่ามาร์คก็ตอบไปว่าไม่ใช่พร้อมทำท่าทางมีพิรุธก่อนจะบอกว่าฉันมีงานฉันต้องไปแล้วพร้อมเดินจากไปทิ้งความงุนงงไว้กับเฮนรี่จากนั้นวอร์เรนกับมาร์คก็ได้มาเจอกันตามนัดทั้งสองเดินเล่นและเล่นเครื่องเล่นต่างๆด้วยกันทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาราวกับไฟที่ค่อยๆลุกโชนทั้งสองไม่ยอมพลาดโอกาสที่จะใช้เวลาด้วยกันโดยหลบไปข้างเครื่องเล่นและจูบกันอย่างดูดดื่มจูบของพวกเขาหวานฉ่ำราวกับรสของน้ำผึ้งแต่แล้วก็ต้องชะงักลงเมื่อเหลือไปเห็นแกเร็ตเพื่อนร่วมทีมของมาร์คที่กำลังเดินมาวอร์เรนเลยกระซิบข้างหูเบาๆว่าไปที่ห้องของนายกันเถอะแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์ทั้งคู่ลงเอยที่เตียงอีกเช่นเคยระหว่างอยู่ด้วยกันทั้งสองพูดคุยกันมาร์คเริ่มถามวอร์เรนถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเขาและจอห์นวอร์เรนเล่าว่าเมื่อ5 ปีก่อนจอห์นเคยช่วยเหลือเขาในตอนที่เขาลำบากซึ่งเขาเป็นคนที่ทำให้รู้จักทีมนี้และได้กลับมาเล่นรักบี้อีกครั้งทั้งสองจึงได้เป็นแฟนกันและคอยสนับสนุนกันจนถึงปัจจุบันจากนั้นมาร์คก็ได้นำกล้องมาถ่ายรูปวอร์เรนเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกทั้งสองจูบกันอย่างมีความสุขอีกครั้งความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มขึ้นจากความรู้สึกที่เข้มข้นและซับซ้อนแต่พวกเขาก็ยังมุ่งหน้าต่อไปในเส้นทางที่ไม่แน่นอนหลังจากการซ้อมเสร็จสิ้นโค้ชก็ได้แจ้งข่าวว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีแมตช์สำคัญที่คาร์ดิฟเขาจึงต้องคัดเลือกผู้เล่นเพื่อให้ทีมแข็งแกร่งที่สุดทุกคนต่างลุ้นระทึกว่าใครจะได้เป็นตัวจริงในการแข่งขันครั้งนี้พอตกค่ำพวกเขามุ่งหน้าไปบาร์ประจำตามเคยทุกคนสนทนากันอย่างสนุกสนานท่ามกลางเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยที่ดังสนั่นมีเพียงสายตาของวอร์เรนและมาร์คที่แอบมองกันอยู่บ่อยครั้งแต่ครั้งนี้มันไปสะดุดสายตาของแกเร็ตเข้าทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าสองคนนี้มันมีซัมติงกันแน่ๆเช้าวันถัดมามาร์คไปรอวอร์เรนที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางไปสโมสรด้วยกันเมื่อวอร์เรนมาถึงทั้งสองก็จูบกันทักทายเหมือนคู่รักที่ไม่ได้เจอกันนานและระหว่างทางที่อยู่บนรถไฟทั้งสองก็จับมือกันไม่ปล่อยเลยแม้แต่วินาทีเดียวความรู้สึกอบอุ่นและความใกล้ชิดทำให้บรรยากาศระหว่างพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขเมื่อผลประกาศการคัดเลือกออกมามีทั้งคนดีใจและผิดหวังบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลอบใจและการทะเลาะกันเล็กน้อยซึ่งวอร์เรนก็ได้เป็นตัวแทนในทีมนี้ด้วยทำให้มาร์ครู้สึกประหลาดใจไม่น้อยขณะเดียวกันแกเร็ตก็ได้แซะคนนั้นทีคนนี้ทีจนเฮนรี่ทนไม่ไหวเกือบจะลุกมาชกหน้าเขาแต่เพื่อนๆก็ได้ห้ามไว้ทันในวันเดินทางวอร์เรนและมาร์คก็ได้เจอกันก่อนและการที่วอร์เรนได้ไปคุยกับโค้ชและได้ร่วมทีมทำให้มาร์คไม่พอใจมากจนมีการทะเลาะกันเล็กน้อยเพราะมาร์คกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผยพวกเขาจึงเดินไปสถานีไม่พร้อมกันเพื่อไม่ให้เพื่อนร่วมทีมสงสัยระหว่างนั้นแฟนหนุ่มของมาร์คก็ได้ส่งข้อความมาให้กำลังใจขอให้โชคดีในการแข่งขันเมื่อถึงสนามแข่ง
ทุกคนก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าโค้ชได้วางแผนการเล่นและแกเรตก็ได้กลายเป็นตัวสำรองระหว่างการแข่งขันทุกคนเล่นกันอย่างตึงเครียดท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายร่างกายของหนุ่มๆเปียกโคลนกันอย่างเลอะเทอะแต่การเล่นที่โดดเด่นของวอร์เรนทำให้ทีมชนะในที่สุดซึ่งทุกคนก็ดีใจมากวอร์เรนและมาร์กกอดกันด้วยความดีใจแต่การกระทำของพวกเขาตกอยู่ในสายตาของแกเรตที่จ้องมองด้วยความไม่พอใจเพราะเขาไม่ได้ลงเล่นเกมนี้ด้วยหลังจากได้รับชัยชนะพวกเขาก็ไปฉลองกันที่ผับบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงเพลงที่ดังสนั่นเฮนรี่ที่คออ่อนและชอบมาร์คข้างเดียวอยู่แล้วเมื่อดื่มไปสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเมาและมากอดมาร์คพูดพึมพำไม่เป็นศัพท์แต่มาร์คก็ได้ฝากให้พิงกี้ดูแลต่อจากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านไปเพื่อมาพบกับวอร์เรนที่รออยู่ทั้งสองปลดเปลื้องสิ่งกีดขวางต่างๆด้วยความรีบร้อนทุกสิ่งที่ซ่อนไว้ทั้งคู่งัดออกมาโชว์กันเต็มที่พอเสร็จกิจทั้งสองก็กอดกันและดำเนินภารกิจต่อพวกเขาทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งคืนเหมือนนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ทั้งคู่ตามหาพอเช้ามามาร์คหยิบโทรศัพท์มาดูก็ได้พบว่าเพื่อนได้โทรหาเขาหลายครั้งซึ่งความซวยก็มาถึงพอเพื่อนต่างรุมโจมตีว่าเขาหายตัวไปทั้งคืนเลยเคาะห้องก็ไม่ยอมเปิดซึ่งทำให้เฮนรี่ที่ต้องนอนห้องเดียวกันกับเขาเข้าห้องไม่ได้มาร์คแก้ตัวว่าเขาหลับไปแต่ทุกคนรวมถึงแกเรตก็ได้โจมตีเขาอีกครั้งจนมาร์คพูดออกมาอย่างไม่พอใจฉันต้องดูแลเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เฮนรี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะและนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของมาร์คและเฮนรี่เริ่มแย่ลงหลังจากริชาร์ดกลับจากต่างประเทศก่อนกำหนดมาร์คก็ชวนเขากลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงคริสต์มาสแต่ริชาร์ดกลับอยากใช้เวลาอยู่กับมาร์คที่ลอนดอนมากกว่าตัดภาพมาที่สนามซ้อมบรรยากาศตึงเครียดขึ้นมากหลังเหตุการณ์ที่คาร์ดิฟเฮนรี่ไม่ยอมส่งบอลให้มาร์คหลายครั้งทำให้มาร์คหงุดหงิดเขาจึงพยายามเคลียร์ปัญหาหลังซ้อมเสร็จแต่กลับกลายเป็นมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงสถานการณ์จึงยิ่งแย่ลงไปอีกมาร์คระบายอารมณ์ด้วยการเตะบอลอยู่คนเดียวก่อนเดินเข้าห้องน้ำและพบว่าวอร์เรนยืนรออยู่ทันใดนั้นวอร์เรนก็โผล่เข้าจูบมาร์คอย่างเร่าร้อนมาร์คตกใจผลักวอร์เรนออกเพราะกลัวคนอื่นจะเห็นแต่วอร์เรนกลับจูงมือมาร์คเข้าไปในห้องน้ำทั้งคู่จูบกันต่ออย่างดูดดื่มราวกับจะกลืนกินกันทันใดนั้นมีคนเดินเข้ามาในห้องน้ำมาร์คจึงหยุดชะงักแต่วอร์เรนกลับเพิ่มความตื่นเต้นด้วยการเอามือปิดปากมาร์คแล้วค่อยๆนั่งลงไปและก็เป่าเครื่องดนตรีของมาร์คอย่างช้าๆทำให้มาร์คขนลุกสู้ไปทั้งตัวด้วยความตื่นเต้นหลังจากเสร็จกิจทั้งสองได้คุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขากับเพื่อนหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่แอบมีวอร์เรนแนะนำให้มาร์คใจเย็นลงและเมื่อมาร์คเริ่มสงบมาร์คจึงตัดสินใจชวนวอร์เรนไปพบพ่อแม่ของเขาในช่วงวันคริสต์มาสซึ่งวอร์เรนก็ได้ตอบตกลงไปเมื่อไปถึงบ้านมาร์คครอบครัวของเขาก็ได้ให้การต้อนรับวอร์เรนอย่างอบอุ่นระหว่างที่อยู่ที่บ้านทั้งสองก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะไปเล่นสกีด้วยกันพอเล่นเสร็จก็มาแช่น้ำร้อนด้วยกันซึ่งในวันคริสต์มาสทั้งสองก็ได้ใช้เวลากันอย่างมีความสุขและก็ได้แสดงความรักต่อหน้าครอบครัวของมาร์คโดยไม่มีความเขินอายใดๆแม่ของมาร์คได้เล่าให้มาร์คฟังว่าเธอเองก็เคยแย่งพ่อของเขามาจากแฟนเก่าทำให้มาร์คเริ่มตระหนักได้ว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการหลอกลวงมักจะจบลงไม่สวยจนตอนนี้ทำให้มาร์คเริ่มรู้สึกผิดและหลงทางหลังจากกลับมาพวกเขาก็มีงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าของสโมสรซึ่งมาร์คและเฮนรี่ก็ได้เคลียร์ใจกันในที่สุดเมื่อสถานการณ์เป็นใจมาร์คกับวอร์เรนจึงได้แอบขึ้นไปชั้นบนหวังจะเริงกิจกรรมด้วยกันแต่ระหว่างนั้นพิงกี้ที่กำลังมาเอาสายชาร์จบังเอิญมาเจอเข้าทำให้เขาต้องหยุดชะงักลงทันทีทว่าพิงกี้ย้ำกับมาร์คว่าเขาจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะจากนั้นทีมจึงเรียกไปถ่ายรูปร่วมกันโทรศัพท์ของพิงกี้แบตหมดมาร์คเลยบอกว่าใช้ของเขาก็ได้ซึ่งแกเรตเป็นคนถือกล้องแต่จังหวะนั้นเองมันเป็นช่วงที่วอร์เรนส่งข้อความหาเขาพอดีแกเรตจึงเห็นข้อความและด้วยความแค้นวอร์เรนที่ตัวเองต้องหลุดจากตัวจริงเขาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกเฮนรี่และจอห์นโมโหและไปเอาเรื่องมาร์คโดยการต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างจังแต่วอร์เรนกลับไม่ยอมพูดหรือช่วยอะไรเลยสถานการณ์น่าอึดอัดพร้อมกับเสียงเงียบสงัดของทุกคนมาร์คเสียใจมากที่สุดตอนนี้ทุกคนมองเขาเป็นคนไม่ดีที่แอบไปมีอะไรกับแฟนคนอื่นเขาจึงออกจากงานปาร์ตี้และกลับบ้านไปแต่เขาก็ต้องตกใจอีกรอบเพ
พอริชาร์ดกำลังถือรูปของวอร์เรนที่เขาถ่ายไว้ริชาร์ดบอกเลิกมาร์คและไล่ออกจากบ้านให้เขาเก็บของออกภายในวันถัดมามาร์คเสียใจมากแต่ก็ต้องยอมรับกับผลที่ตัวเองทำลงไปและด้วยความเสียใจมาร์คตัดสินใจลาออกจากทีมและดูเหมือนทีมจะไปได้ไม่ดีเลยเพราะขาดผู้เล่นตัวเด่นไปสโมสรจึงตัดสินใจยุบทีม B พิงกี้เพื่อนในกลุ่มทนไม่ไหวจึงตัดสินใจมาตามเขากลับเข้าทีมแต่เขาก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่จนพิงกี้ต้องไปบอกให้วอร์เรนเป็นคนพูดเพราะเขาเป็นคนผิดที่ไม่ได้ปกป้องมาร์คเลยในวันที่เกิดเหตุตอนแรกวอร์เรนก็เหมือนไม่อยากไปเพราะเขาคิดว่ามาร์คเกลียดเขาแล้วเพราะมาร์คเล่นไม่ตอบข้อความเขาเลยแต่สุดท้ายเขาก็ไปตามมาร์คกลับมาได้แต่การกลับมาสู่สนามครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะวอร์เรนมันเป็นเพราะทีมมิตรภาพและการค้นหาความหมายที่แท้จริงของรักบี้ทีม B ที่มีมาร์คและเฮนรี่กลับมาแข่งแกร่งอีกครั้งและพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะในเกมสุดท้ายได้สำเร็จริชาร์ดมาดูมาร์คเล่นเป็นครั้งแรกมาร์คพยายามขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกับริชาร์ดอยู่ดีหลังจบเกมวอร์เรนสารภาพกับมาร์คว่าเขาจะออกจากสโมสรไปกับจอห์นแต่เขาพร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่กับมาร์คแต่มาร์คก็ปฏิเสธและจูบลาวอร์เรนเป็นครั้งสุดท้ายทั้งสองกอดกันและมาร์คก็เดินจากไปวอร์เรนเสียใจร้องไห้นึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขที่พวกเขาได้ใช้ด้วยกันแต่เขาก็มีเวลาเศร้าไม่นานนักเพราะต้องรีบเช็ดน้ำตาเพื่อไปหาจอห์นที่รออยู่ข้างนอกในงานฉลองชัยชนะของสโมสรบรรยากาศเต็มไปด้วยความดีใจเฮนรี่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมมาร์ครู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเพื่อนร่วมทีมขณะที่เขาอยู่ท่ามกลางความสนุกสนานเขาก็สังเกตเห็นผู้เล่นคนหนึ่งจากทีมตรงข้ามที่กำลังจ้องมาที่เขาสายตานั้นเหมือนกับตอนที่เขาเจอกับวอร์เรนครั้งแรกหัวใจของมาร์คเต้นแรงมันเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้นที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ความรู้สึกแห่งการเริ่มต้นใหม่กำลังกลับมาอีกครั้งแม้ว่าความสัมพันธ์เดิมจะจบลงด้วยความเจ็บปวดแต่มาร์คก็รู้ว่าชีวิตยังคงต้องเดินต่อไปและความรักครั้งใหม่อาจจะรอเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็สังเกตเห็นผู้เล่นคนหนึ่งจากทีมตรงข้ามที่กำลังจ้องมาที่เขาสายตานั้นเหมือนกับตอนที่เขาเจอกับวอร์เรนครั้งแรกหัวใจของมาร์คเต้นแรงมันเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้นที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้เท่เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวความรักและรักบี้ในเรื่อง In From The Side หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการสปอยเรื่องนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปหามาดูกันนะครับและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า